สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้มาไหนมันไม่ว่าสิมากิน กินบุญเนี่ยกินบุญ ก็กันนี่ก็ บ้านเพิ่นแล้วนี่ต้อย การตัวเองมักยังเอาเลยพันเอง ไม่ตะเกากับว่ามัน ชอบอะไรก็จัด ว่ามันซอยลูกให้โลนะตะเกา ซอยจักนั่นเอาแล้วจะพันไม่ต้อง บ่รู้สิเฮ็ดเมนูอย่างอันพันเตียงครับ ไม่ซอยจำชู้ไอ้เนาะ ซอยจะ ชู จู ก่อนแล้วก็แบก อัน ผมว่าอยากย่างก้อย เคยไอ้ยังก็ ใส่หมดเหลียง ยังก็ยังก็ไตเติ้ลบอกหมายว่ากินไม่ไม่กินเริ่มแรกอย่างกับพันเอง กัน ไตเติ้ลบ่ ผู้เจ้าว่าซอยจำเจียว ซอยจำเดียว เจ็บมือได้นี่ว่า ปาดมือเจ้าของวัน มาแล้วไป เอา ได้มาก็จ่อย จะได้พายกเพชรจะไรกี่ก้อยบ่ จัดการเลยพัง กี่ก้อยเนาะ ที่ได้ตับมันบ่มีว่ะ กี่ก้อยใส่หมดเหลียงแต่ ตา ว่า พันหนวดกินมืด แน่บางๆเลย พันหนวดเอาอยู่อ่ะจัดไหม พอแล้ว ไอ้พันนั่น นัก พันหนวดบ่มียาดีก็ได้กิน มา ดูอันน้อยนึงมันนี่หน่อยก็กินหน่อยแล้วพันหนวด เนื้อมันงามอยู่ เอาตนาพันหนวดว่าพันหนวดกินด้วย ได้กัน กินน้ำกันเลยพี่น้อง มาเด้อมากินเด้อเบิ่งนี่เบิ่งดูนี่เป็นแซ่บบ่จ้ะ ลูกไฮโลได้พันเองอ่ะเพื่อนเนี่ยโอ้ไปหาไม่ปิ้งมาปิ้งเอาไม้เลี้ยวอย่างพันดองเขาเสียไม้เลี้ยวเล็ก ข้าสิว่าอันตามมันกะ เอาไม้บ่หรือเอาเล็ก ไม่ครับปลอดภัยถ้าเอามาเลี้ยงสิถามหา โอ้เอาไม้เดี๋ยวไปตั้งให้แป๊บเดียวพันหนวดนั่งก่อน เอามาใส่ตามเอามาซ่าให้ปลอดภัย ไอ้ผู้เฒ่านั่งโชว์กันมึง ยิ่งย่างแล้วมันเสี่ยงครับโรคมะเร็งเลย มาไปเลย แต่ว่าตัวนี้บอกไหม หน่อยบาง บ่จะคักเลยมันจะในที่บ่จะคิดนะ มาปิ้งพานอ่อนไป เนื้อง่วยเนาะมันหอมเด้อ ได้ยังงัวพันเองสุดยอดเลย เด้อใส่หอมไปเลยใส่หอมพร้อม ผักเชื้อภูภาษากลางภาษาอีสานว่าผักอีเลิศภู ใช่ครับ แซ่บมันบอกทานเตียงครับ ว่าเนื้อง่วมันหอมเนาะพิจารณาเครื่องจักรบุรีนั่นเลยมันเครื่อง ไทย จักรบุ ก็ รีตอน ไทย เดียวนี่ ไทยก็เมียได้อยู่เนาะ ได้เนื้อมันก็ได้ ที่ย่างก้อยเลยทานเตียงครับไปเลย นะ ก้อยซ้อยแล้วก็ไปขั้นใส่หมดแดงไม่ต้องใส่ส้มคือก้อยตัวนี้ โอ้สุพรรณท้องบริสุทธิ์ใจหนิง ครับ ตัวใส่ส้มอย่างก็ได้ใส่หมักนาวอย่างก็ได้ แต่ว่าอันผมรอมาเบนละสู่ใส่ส้มหมดแดงบ่ได้เป็นผู้เฒ่าคนว่าเฮ็ดไปรอมึงแม่นอีหลีโอ้โหโอ้ฮักแซ่บทำนี่ก็กินบ่เบิ่แล้วพี่น้องขอถามครับก็สิอันนั้นก็สิว่าบอกกันได้ สุดยอดเลยพี่น้องเนี่ยเอาสิละการนวดเอาแบบ กินน้ำตกก้อย น้ำตกเนื้อแบบชุบลายมันเหนียวตัวเนื้อ นี่นะเนื้อสันหมดเนื้อสันเนื้องัวโอ้โหโลเครื่องครับ ทางพี่กับจูนเนี่ยถ่าพี่น้อง ปานตีนี่ส่งหิวแท้เจ้าปาน สิหลังหมูอีกเนาะ เพราะว่ากินเนื้อดิบหนูว่ามัน อ่า นั่นเพิ่มอัน อาหารจริงตัวภาษาหนึ่ง เพิ่มอันกำลัง อาหารจริงตัว เพิ่มกำลัง นั้นคืออันพานเตียงว่าคือว่าอันนั้น การนวดที่เอาก็ไปนะ ตัวเตียงท่านอบตอดีตท่านอบต มันอย่าง ย่างเป็นน้ำตกเนาะ อย่างตกก้อย
ไก่สิได้ทีแล้ว นี่ ครับ วั พี่ น น้อง ที่ เจ้าว่าดาโมโหอย่าง เอาใส่หอมเอามาโซกันเนาะพานเต็งเจ้าเปิ้ลพี่น้องกันเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ที่ก้อย ปลาแต่กินแถววันนี้รุ่นนี้ บ่เคยคือข้างหน้าเป็นชายผลแม่นแดงบ่ ตอนจะมีบ่ ปลา ตัวซ้อยครับเอาข้างทานมันพานเตียงนี่สุดยอดครับกุกเคยพางานมากุกประเทศนอกไปเลยประวัติเป็น นอกนี่บ่ฟังแม่น้ำโขงนี่บ่ ประเทศลาว ฟัง แล้วสรุปว่าคือเฮ็ดแซ่บ ฟังแม่น้ำโขงตัวนี้นะ บ่ถนัดเว้ยมันข้างเว้ยมีอะไรล่ะ พานโยพานก็จะไหล อย่างเงี้ย แซ่บอยู่ว่าลุงหนวด เฮีย จากกินของเราต้องใจเย็นๆงั้นเป็นว่าภาษาเก๊ก ผักก็มีหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องก็สิผักก็ได้ให้ โอ้ปานนั้น ก็ถ่ายภาษาเราว่าอีสานมันเฮานี่เลยคมๆนะครับภาษาเราอันนั้น อย่างเงี้ย จบ แซ่บบ่ลุงหนวด ข้าวเฮีย จบพาเตียงว่าแม่ มือเพมือเพ อันกุกท่านนั่นนะฮะ อยู่ต่อมือเพเฮ็ดเลย ใส่หมูแดงพี่น้องคน เมนูใหม่ ใส่ได้คน ใส่หมดแดงนี่พัก ยอดเลย ปกติก็ใส่นาว อ่า น้ำ โซ หน่อย โซดูโซดู แต่มันสิออกคนละรส พ่อ ชาตินั่นแหละ เอาไหม มันสิแซ่บกว่ากัน นี่เขาจะให้ดี ว่าประมาณพอแหละทำมันอ่ะใส่หมดแดงพี่น้องแต่ก่อนใส่บักหน้ามันใส่ส้มอย่างก็ได้แต่ว่าผมทดลองมาเบิ้ลแหละสู่ส้มหมดแดงหมดแล้ว แซ่บคักมันบ่สูตรนี้ ครับมันสิรสชาติมันต่างกันอยู่ทำบ่เชื่อลองเบิ่ง ให้พี่ลอง พี่น้ ล อ อง ง บ่ ลอง เชื่อ เบิ่งเนาะว่ามันจะแซ่บจังได๋ ครับ บ่นี่ บ่เชื่อทานทองลองเบิ่งสุดยอดเลยนี่พักมานี่ครับ รอหาหมูแดงพี่น้อง มันอ่อนส้มยังบ่พ พว อก น่ะต้มยังบ่พอใส่ตื้มอีกนี่ พอเลยบาดนี้โอ้พ่อพานจบบัดนี้จัดการเลยแดงยิ่งครึ่งบัดนี้ ครับนี่คือพ่อแล้วบัดนี้มันยายมันอ่อนส้มโพดนี่ เอาอันนี้ การมันคือพ่อแล้วบัดที่ก่อนเลยบัดนี้การพอเหมาะสมบาคือพอประมาณข้าวคั่วใส่หัวก็ได้ปาดเอาแค่ยางมานะพอพี่โป่งใช่แย่งนัวเขา นี่ น้ำปลาก่อนก็ได้สักหน่อยก่อนใส่ลายผัด ใส่หลายทางแซ่บหลายเด้เนาะ ใส่ลายแล้วลายโอ้โหเดี๋ยวโหดีจะหอมแล้วทีหลังนะสูตรไปสูตรมันหัวด้านหอมมันไปเลยพอสู้ไปพี่คือว่าแซ่บแล้ว คือว่าสิโคนหมายเลยย่านหัวมันบอกซ้ำคือว่าแตงอินคือถ้าไม่พอล่ะ
โอ้กูจำได้แล้วบักนี้ได้ตีกูพ่อกูได้โหด ชิมดู โอ้ ผมว่าคักเลย ชิมดู ย่อยกันแล้วปะดิ คอมเมนต์มึงดู ใส่ก้อย จางเสียมผมว่าแซ่บเลยเดี๋ยวดิ ก้อยน้ำตุกงัวใส่กับหมูแดงพี่น้องจะเข้าสุดยอดเกิน ก็จางนิดนึงผมว่าคือน้ำปลาก็ได้เห็นบอก พี่พี่น้องแซ่บบุ๊ไปจานหน่อยนี่ก็ว่าช่องว่างพานไหน เสื้อถูคือว่าหอมใช่ที่อย่างนะย่านหอมมันบอกทำ แล้วก็แกงให้น้องแฟน ตัวหนูไม่ต้องปอกนะตัวหนูนะ ต้องบอกเขาได้ แตงกลัวอันนี้เข้ากันบ่อันพานเตียงครับมันนี่ ครับบอมลำ ก้อยนี่ก้อยสมปีก้อยใส่หมึกแดงนี่แหละอีสานบ้านเฮาตามธรรมชาติปลอดสารพิษนะสนองนโยบายรัฐบาลก็ข่าวหาแล้วข่าวแบนเบิด ประเทศนี้จำเดียวบุกบน ลองมือฝีมือพานทองหรือ มัดเมือง พานทองปลูกเก่า เอา ไว้ พันหนวดลองพันหนวดหิวข้าวเลยพี่น้องนั่น กินไปแต่แซ่บแล้วพานหนวด ทิมแตงพันหนวดดู เข้ากันเลย แตงก็มันคักกว่าทุกพันหนวดเขาเรียนนะผมก็จะกินเขาอีกพันหนวด น้ำมันยาวเขาออกกลมไม่ใช่คนละอย่างครับเขาใส่บักน้าวน้อยไว้เนี่ยมันก็แซ่บไปคน ก้อยเนื้อ แต่ว่าหมดแดงกัน ก้อยเนื้องัวก้อยน้ำตกใส่ของน้าไปไปอีกรสนึงไม่ต้องแซ่บอีกแบบนึง เจ้าพานผมว่าสู้หมดแดงมาได้ผมรอนะ ไม่ ผมปีไก่หมดแดง พันหนวด สองคน ได้ยังกระแซ่บก็เป็นพันหนวดเอามาพันหนวดเราจะเล่นอาหาร เป็นคำใหญ่ไปแล้วนั่นนะ เต้งกับลุงสีพอดีบอกพันเต้งเครื่องจักรลุงอันลุงหนวดมันคือคักแท้ของ ตับตัวหนูนะกินมัดนี่มันยังตับได้อยู่ อันนี้เด็กอันนี้ผู้เฒ่า เราสุดยอดเลยแล้ว พันเต้งเป็นผู้เฒ่าพันหนวดเป็นผู้หนุ่มแก่เราดีเนาะ เครื่องจักรเรายังครบอยู่ดิทานจบ ยำมะขามแตกโป๊ะเลยพันหนวด คนที่พานเตียงผัด เหลือมันยังจะปงไม่ปงอยู่ ตั้นน้ำนมผัด อันนมโจน แซ่บคือแบบ โอ้แตงมา ไปเลย แตงห้องเลยเรื่อง ไปสั่งไว้แล้ว เอาลูกโดดอยู่บนพานเตียง คือ ลูกโดดจังเลยนะก็แล้วเตี้ยแต่ว่าแล้วเตี้ยไปเจ้าพักระบาดนี่ อย่าอิ่มก่อนเนาะเตี้ยพาดองสูตรพาดองสุดยอดเกิน โอ้ยผมก็ว่าผมพูดลึงแล้ว เสียดาย แล้วกิน เสียดายกันนั่น เมียก็ยังย่องเนาะในบ้านผมมันยังย่อง ยอด เนาะ จะพี่น้อง เจ้าเฮ็ดกูเสีย อย่าอิ่มก่อนวะ ตัวใหญ่ ถามไป มันจะตีปากทำพานเตียง นำมา ก็น้อยว่าลาบบ่พักลาบบ่คือว่ามันสูตรนี่มันต้องเอาซอยบางๆนะถ้าปีนคอยถ้าพักก็คือเปลี่ยนเป็นลาบนะอันก้อยต้อง พักเพียบสี่พักหนึ่งที่ประกำดีอย่างก็ โอ้ผักแซ่บ เสียบ อีสานบ้านเราผู้เราพากินเด้พ่อแม่พากินอีสาน ขัดคอ พักยังก็พานเตียงครับมันนี่มีปลาก้างมีคน เลยเรื่องแตงห้อง เ
โอ้ครับถ้าตัวบีนหรือเปล่าครับผม ไอ้ ผมต้องบีนนะผม คันคออันกิน กินอยู่โอ้ครับ จุก พี่ หล น้ อ อง ด แซ่บ คันคอ ใส่หมดแดงเนี่ยงำคือหมดแดงมันคือก็ทราบว่าเพื่อก็ปิ้งก้อยไม่รู้ว่าปิ้งก้อยย่างก้อย กินหลายๆข้าหนวดกินเขาวอิ่มนี่ก็ข้ามแล้วก็สิได้ไปเต้นดาวอาหารบ่เห็นบ่ แม่นบ่ลุงหวดเต้นอาหารเป็นบ่มื้อแรงนี่ หมอลำได้มื้อแรงนี่ฮะ แรงนะ ชูได้มื้อแรงชูเด้อ พี่น้อง โง่นะบนธรรมดาเลยครับ ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนำเลย เวลาเรา พี่น้อง อืม อืม อยากกินหน้าครับ กินได้น้ำใน กันเนี่ยตาท้องแค่เขาครับ เอาขนวดจัดการโลดนั่นอยากกินยาไปได้กินด้วยเอาเฮ็ดเมียกินที่บ้าน เมียกินไปใส่ โอ้ใส่พริกไอแห้ง อัน ๆ ใดกินไปอะไรก็ได้เบิด เดี๋ยวที่จะไอกินยังไงไอยังนั่นน่ะมาพริกหล่อบ่คือไอวะ พี่น้อง ขนวดเลื่อนอาหารนะพี่น้อง ก็เลยพี่น้องก็ แซ่บบ่ขนวด สะพานหนวดนั้นคอมเมนต์แล้วหัวสุดยอดยกโป้งให้นะ มันจะเฮ็ดคลิปมาให้ผ้าหนวดแซ่บตลอดว่าชักที่เอาจังไรครับพี่น้องเอ้ยปกติได้ยังไงแซ่บอย่างเดียวผ้าหนวด พานท้องก็ดีใจพานท้องเป็นจุกเลย อีเนี่ยจะส้มอย่างเดียวหลายแซ่บอย่างเดียวก็เลยเฮ็ดคลิปจะคลิปเดียวผ้าหนวด คลิปแซ่บไปก่อนเลยพี่น้องถ้าคือผ้าหนวดว่าอยู่ว่าใส่เมียงครับ งานตัวขาหมูซี่ตัว ลูกโดดเลยถ้ามาเผ็ดก็เอาไว้ว่าลูกโดด แม่น ถ้าคนมาเผ็ดชอบเผ็ดชอบเผ็ดชอบ งูยังเยอะครับทั้งเยอะยังเยอะลูกโดด ต้องกินได้เลยหนวดผ้าหนวดผ้าหนวดทักทายกินง่ายไอเป็นไอเลย ถ้าถามว่าลูกโดดไปมากก็ยึดเอา จำเจ้าเพีย มากระการ คือแก้วเพียลืมแบบแก้วเพียก่อนพี่น้อง กาหินโอ้ประกาศหินบ่ น้ำมัน ต้องซื้อให้พันหนวดเขาสิปลูกจากมือจะพันหนวดใจเย็น ก็หิ้งเลย เล็กหยาเล็กกรองงาม แตงกวา หมูนี่ยังอยู่ กินแล้ว ใส่ก่อนห่อผัก ครับเดียว โอ้หมดห่อไฟเลือดเนาะ ยอดแล้ว จำเจ้าเพียรถมือ ปลาแล้วเนาะปลาอย่างก็ไม่เข้าผ่าก็ไปซื้ออยู่ดอก เดินแบบเลือด อันนี้ละ ยอดแซ่บเลย นี่เขา เดี๋ยวพันหนวด แหนมเนื้องพันหนวดกินแต่แซ่บ เนื้อ แซ่ แบบ บ พี่น้อง แหนมเนื้องก็ได้ห่อแค่ห่อย กกล้วยก็ได้กระแซ่บเป็นมันกระแซ่บดีหรอกพี่น้องแล้วว่า กินหลายอย่างเลยมันชอบ เลย เลย ครับพี่น้อง เพราะมันจะยิ้มนะกินหลายอย่าง เช็ดตุ่มซื้อ พริกรอบ่ ครับพริกหลอลูกโดด อ๋อ ถ้าแกงเราไม่ว่าพริกหลอถ้าอันนี้ก็ลูกโดดโอ้ครับมักจัดจานเลยผมมักรสจัดจาน เบิ่งบานเลย
ตะวันจัดเข้มจัดมามาก ที่มั มาน ก พี่น้อง จั สุ ด ดยอดบาทเนี่ยโอ้ลองมึงดู นะ อร่อยอ่ะแต่มึงลองกินทำแรกทำการยุทธายยังแย่พวกเราอยู่พี่น้อง ผมก็ กิน ว่า ไม่พันหน่อย ทุกฝีมือผลงานจบ ดูอะไร สำหรับกินเมียวจำนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้อง นี่เนาะ แซ่บเอาจำนี่พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง ครับ สวัสดีค่ะ ต้นไร่เนื้อพี่น้อง นี่เนาะเอ้ย